ทริปที่ผ่านมาเราเดินทางไปที่ตากมีเพื่อนร่วมทางอีก6คนที่ไปร่วมชะตากรรมด้วยกันจริงๆทริปเนี้ยเป็นเหมือนทริปที่เกิดขึ้นแบบใจง่ายอ่ะเขาชวนมาแล้วก็ไปเลยโดยที่ตอนแรกก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าแผนมันจะมีอะไรบ้างปกติเนี่ยเรากับฝ้ายก็ชอบเดินทางกัน2คนอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยมีคนที่จะว่างเดินทางไปกับเรามั้งแต่ทริปนี้เนี่ยเราต้องเดินทางกับเพื่อนใหม่6คนที่เราเพิ่งรู้จักแต่ก็โชคดีมากเลยที่เพื่อนใหม่ทั้ง6คนของเราเนี่ยมีความชอบคล้ายๆกันทำให้การเดินทางครั้งนี้เนี่ยมันสนุกมากตอนนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดตากเป็นทริปคนใจง่ายมากเพราะว่าชวนกันมาแบบไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกันบ้างที่แรกที่เราไปเที่ยวเนี่ยก็คือน้ำตกผาเจริญซึ่งเป็นที่แรกที่เราได้รวมทีมกันเพราะว่าตอนที่ขับรถไปเนี่ยเราแยกกันไป2คันแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอเพื่อนร่วมทริปบางคนด้วยเพราะว่าเพื่อนร่วมทริปบางคนเนี่ยเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเราก็รู้จักกันผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวทุกคนคะและนี่คือหัวโจกของทริปนี้ค่ะแต่ถ้าหัวโขกก็จะอย่างนี้นะคะผู้ที่วางแผนและเราก็ไม่รู้ว่าแผนนั้นคืออะไรใช่ค่ะเราจะหลอกมาค่ะเราเดินทางไปที่ถ้ำสีฟ้าตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าถ้ำมันจะสีฟ้าได้ยังไงพอไปถึงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยใช่สีฟ้าหรอกมันเป็นสีเทาๆแต่ก็ออกไปเป็นแบบเทาฟ้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ำสีฟ้าสวยแบบสวยประทับใจเลยนะเพราะว่าที่เนี่ยมีลายหินที่สวยงามแล้วก็มีมุมแปลกๆอีกหลายมุมแล้วก็รู้สึกว่าเราใช้เวลาอยู่ที่นี่กันนานมากบอกวิธีการถ่ายรูปในที่แสงน้อยหรือในถ้ำให้หน่อยก็ถ้าใช้กล้องก็ต้องเปิดชัตเตอร์สปีดนานๆนะคะแล้วก็ถ้ามีขาตั้งก็ดีแล้วก็ดัน ISO ขึ้นนิดนึงแล้วถ้าไม่มีล่ะแล้วถ้าไม่มีมือถือค่ะในโหมด Samsung Galaxy Note 20ถ่ายอินเต็มเย็นแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากข้างหลังนี่คือแม่น้ำเมยฝั่งนั้นคือรัฐกะเหรี่ยงประเทศพม่าแล้วตอนแรกวันนี้เราคิดว่าเราจะมองไม่เห็นแสงอาทิตย์แล้วก็คิดว่าตอนแรกเราจะเก็บแสงเย็นไม่ได้ละแต่กลายเป็นว่าดวงอาทิตย์ตกวันนี้มันเป็นวันที่ฟ้าระเบิดแล้วก็สวยที่สุดในทริปเลยเช้าวันถัดมาเราก็ตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าเราต้องไปขึ้นรถ 4Wheel เพื่อไปดูแสงเช้ากันที่ตะพิโจระหว่างทางเนี่ยรถมันก็กระเด้งกระดอนสนุกดีเป็นเหมือนการนั่งรถละลายพฤติกรรมกับเพื่อนที่เดินทางไปด้วยกันนาข้าวขั้นบันไดระหว่างทางเนี่ยมันเป็นจุดที่เราคิดว่ามันสวยมากๆเลยนะตอนแรกไม่คิดว่ามันจะมีนาขั้นบันไดที่สวยขนาดนี้ในจังหวัดตากด้วยใช้เวลานั่งรถ 4Wheel ประมาณ1ชั่วโมงก็ขึ้นไปถึงยอดเขาตะพิโจแต่ว่าน่าเสียดายที่พอเราขึ้นไปถึงเนี่ยท้องฟ้ามันปิดหมดทำให้เราไม่เห็นวิวอะไรเลยเราก็โชคดีนะที่เราได้เห็นชาวบ้านขี่ช้างพาช้างเดินไปบนถนนด้วยจากตอนแรกเนี่ยที่มันมีแบบสายหมอกเต็มไปหมดแล้วก็นึกว่าอากาศมันจะเย็นแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันแบบร้อนอบอ้าวมาก
ที่ถัดมาเราเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติแม่เมย โดยสถานที่ที่เรามากางเต็นท์ก็คือม่อนครูวาไส ร้อนมากกางเต็นท์เสร็จแล้วทางนี้ ก็จบล็อกเพราะมันร้อนมากไปละ เดี๋ยวนะอยากดูเต็นท์อันเนี้ย ของพี่ หลวงพี่วัดทุดงค์ ไหนคะเจ้าของเต็นท์เมฆ BKK เอ้ยเปลี่ยนแล้วเมฆ Expo ตอนนี้กลายเป็นเมฆปฏิบัติธรรม วันนี้ไงบ้างครับ วันนี้ผมช่างภาพมือสมัครเล่นนะครับ จะมาลองก๊อปมุมช่างภาพมืออาชีพดูว่าเขาทำยังไงครับนี่คือคุณกิบลีนะครับ ต้องถามเจ้าของ reference photo นะคะ พี่คะภาพต้นฉบับพี่ทำยังไง ไลท์รูมครับ ขอดูภาพต้นฉบับหน่อยครับ อย่าหาทำนะฮะ ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเขารู้แล้วเขาจะไม่มาฮะ หลักการในการถ่ายและแต่งภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ปกติก็จะอีดิทรูปเหมือนกันก็คือจะแต่งรูปแบบบางทีก็จะใส่นู่นใส่นี่เข้าไปหรือว่ามีการเอานู่นเอานี่ออก แต่ว่าหลักความเป็นจริงก็สำคัญก็คืออยากจะให้ถ้าเกิดถ่ายหรือว่าไปลงรูปไหนให้คนอื่นดูเนี่ยก็อยากจะให้คนที่มาถ่ายรูปเนี่ยได้รูปเดียวกันกลับไปได้ และคนมีปัญหากับสีเขียวว่าแต่งออกมาแล้วมันเขียวอะ มันไม่เขียว มันเขียวแบบมัน เขียวแบบ เขียวไม่ถูกใจ เขียวขี้มูกอ่ะทำนี้ให้ดูเขียวแบบฮิปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเขียวแบบอลิฟ มีพาดพิงมีพาดพิง มีพัดพิง อย่าลืมตามไป follow น้องกิฟต์แล้วก็ subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ มีช่อง YouTube ด้วยเหรอครับ มีนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ลง ตกกลางคืนเราก็นั่งปิ้งมาร์ชเมลโล่ทำกับข้าวกินอาหารกันสนุกสนานมาก แล้วก็เข้านอนตามปกติ ตอนนี้เวลาเกือบตีหนึ่งฝนตกหนักมาก นี่คือสภาพข้างนอกเต็นท์น้ำท่วมประมาณนี้ นี่เรานอนกันอยู่กลางแม่น้ เจ๋งมากอ่ะ ยังไงครับ คุณเมฆนี่คือสภาพของคุณเป็นปฏิบัติธรรมของพี่เมฆ explore เป็น ำ ไงบ้าง เราต้องใช้เรือฮะตอนนี้นะ กิฟลีเป็นไงบ้างครับลีภัยไปแล้ว รอบหนึ่ง พอกับของพี่ใช่ไหม พอกัน มันนอนแล้วมันแบบโอเคแล้ว นั่นเตียงน้ คือไม่โอเคเลยพี่ มันฉ่ำทั้งเต็นท์เลยขอดูความฉ่ำหน่อยว่าผมไม่รู้ว่าเทียบกับพวกพี่แล้วผมจะขนาดไหนนะโอ้ยนี่โอเคมาก ตอนแรกเราคิดว่าเช้าวันถัดมาเนี่ยเราจะล้มเลิกแผนการท่องเที่ยวของเราไปแล้วแต่สุดท้ายเราก็ตัดสินใจที่จะไปที่พระธาตุเขาสองพี่น้องสุบินโน ที่เนี่ยเราจะต้องเดินไฮค์ขึ้นไปดูวิวด้วยระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร ก็เป็นทางชันเป็นแบบขึ้นบันไดอย่างเดียวเลย ถ้าเกิดใครไม่ฟิตเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยได้ แต่ว่าวิวที่เนี่ยสวยมากคุ้มกับการเดินขึ้นไปมากๆแน่นอน จริงๆคืนนี้เราวางแผนกันว่าเราจะนอนเต็นท์กันอีกคืนนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เปลี่ยนใจเพราะว่าฝนมันตกหนักมากพายุเข้าเรากลัวว่าถ้าเรานอนเต็นท์เนี่ยเหตุการณ์จะเป็นเหมือนเมื่อคืนเราก็เลยเข้าไปนอนในเมืองแทน เช้าวันสุดท้ายเราไปลุ้นแสงเช้ากันที่แม่นินคี ที่นี่เราต้องนั่งรถ4 wheel ขึ้นไปอีกแล้ว เราคาดหวังกับจุดชมวิววันนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นจุดที่อันซีนแล้วก็ไม่ค่อยมีคนไปแต่น่าเสียดายที่พอขึ้นไปถึงหมู่บ้านเนี่ยฝนตกฟ้าปิด มีช่วงเวลาที่ได้เห็นวิวแค่เพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้น ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราทุกคนได้มานั่งจับเข่าคุยกันอีกแล้ว เลยกลายเป็นทริปที่ทำให้เราได้คุยกันเยอะมากกว่าไปดูวิว แต่เราคิดว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นทริปที่ทำให้เราได้รู้จักกับเพื่อนๆร่วมทางเยอะมากเพราะว่าเรามีเวลานั่งคุยกันตอนฝนตกเนี่ยแหละ สิ่งที่ประทับใจที่สุดในทริปนี้มันไม่ใช่สถานที่ที่เราไปถึงแล้วเราก็ไปเห็นว่าวิวมันสวยมากมายขนาดไหนแต่มันกลายเป็นประสบการณ์ที่เราได้ทำร่วมกับเพื่อนๆต่างหาก สิ่งที่เราชอบมากที่สุดในทริปนี้ก็คืออุปสรรคที่เราเจอกับเพื่อนร่วมทริปทุกคนเนี่ยแหละเราไม่เคยคิดว่าอุปสรรคที่เจอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันทำให้เราลำบากนะแต่เราคิดว่าการเจออุปสรรคเนี่ยมันทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น
สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รูปวิวอย่างที่เราได้คิดไว้ แต่เราก็ได้มิตรภาพดีๆกลับไปจากการที่เราได้นั่งคุยกันตอนเราหลบฝนหลายชั่วโมง เราคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากทริปนี้ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะมองอุปสรรคที่เราเจอเป็นปัญหา หรือว่าเราจะสนุกไปกับมัน